คนที่ไม่มั่นใจว่าจะร่วมกับเพื่อนคนนี้ที่มาชวนอะดีไหมแสดงว่า180จะต้องเป็นยุทธจิระพอนึกภาพออกไหมยังไม่มั่นใจตัวเองว่าพอไหมถูกต้องนะไพ่วันนี้เปิดขึ้นมาคุณพี่ครับถ้าผมไปร่วมลงทุนกับเพื่อนจะเป็นยังไงบ้างฟังไว้ใหม่นะยากแล้วนะการเรียนกับโชคนะครับต้องอ่านสภาวะใบนี้ให้ได้ก่อนว่าใบต้องพูดคำนำให้ได้ก่อนนะความโลภและความประมาทจะก่อเกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงพอนึกภาพออกไหมเกิดสภาวะให้ได้เพราะเวลาเกิดสภาวะได้เวลาพี่ใส่ในเรื่องงานเงินความรักสุขภาพอย่าประมาทและอย่าโลภเข้าใจอย่างนั้นนะเทคนิคการทายไพ่ที่ดีรู้ไหมถ้าเราเกิดสภาวะให้ลูกค้าเข้าใจแล้วลูกค้าจะอินเนอร์ร่วมกับเราด้วยนึกภาพออกไหมแม้แต่ไพ่ยิปซีหรือไพ่ออราเคิลก็แล้วแต่เกิดมาได้ใบนี้คืออะไรเกิดอ่านบอกสภาวะให้รู้เลยโยนสภาวะทิ้งไปเลยโยนครับตรงหน้าลูกค้าในตู้มความโลภและความประมาทจะเกิดการสูญเสียสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันมีโอกาสเสียหายถึงขนาดล้มละลายเพราะประตูมันบอกแล้วไปนรกถูกอกเส้นทางของความผิดพลาดได้เปิดรอแล้วฟังใหม่ความจริงเลยนะยกสูงแล้วนะทุกครั้งในการอ่านไพ่ให้ลูกค้าฟังต้องเกริ่นสภาวะหรือความหมายหลักของไพ่ให้ลูกค้ารู้เพื่อเวลาเราผูกในเรื่องงานเงินความรักและสุขภาพลูกค้าจะได้รับฟังว่ามันมาจากหน้าไพ่เพราะไพ่ใบนี้เขาเป็นคนหยิบแล้วลูกค้าจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นความหมายของใครมันต้องเป็นความหมายของเขาจริงไหมเพราะเขาเลือกและเกิดสภาวะให้ลูกค้ารู้เราเรียกว่าสร้างอะไรรู้ไหมอินเนอร์ร่วมอารมณ์ไงนึกภาพออกไหมอันดับที่สองทายไปตามความจริงของธุรกิจงานเงินความรักไม่ใช่ความจริงของภาพเขาลงทำอะไรจะหอบเงินไปร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนอย่ามองความจริงในภาพแต่จงมองความจริงในงานที่ทำนึกออกไหมกระซิบนะจงใช้ไพ่เป็นแค่เครื่องหาหรือคำเป้าหรือจูนโฟกัสแต่เมื่อจูนได้แล้ววิธีแก้หรือวิธีสรรสร้างปล่อยไพ่ทิ้งเลยนะเอาความจริงมาแก้ไม่ใช่แปลว่าเนี่ยต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้นะเราเรียกว่ากระเตงลึกเลยนะพี่รู้ไหมไพ่ไม่เคยบอกวิธีแก้ปัญหาได้ไพ่ไม่เคยบอกวิธีแก้ปัญหาลูกค้าได้แต่ตัวทักษะของผู้อ่านไพ่ที่มีประสบการณ์มาแล้วต่างหากที่เป็นตัวนำประสบการณ์ตัวเองออกมาอธิบายวิธีการแก้ปัญหาของลูกค้าในเรื่องงานเงินความรักและสุขภาพจริงไหมยอมรับข้อนี้ไหมดังนั้นการอ่านไพ่ตัวไพ่ไม่ได้แก้ปัญหานะแต่ตัวไพ่ช่วยชี้ปัญหาให้เห็นแต่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่ทักษะการผ่านประสบการณ์ชีวิตของคนที่เรียกว่าผู้ใช้ศาสตร์แห่งไพ่เข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นไพ่ไม่ได้แก้ปัญหาในตัวหน้าไพ่และถ้าใครยังบ้าใช้หน้าไพ่แก้ปัญหาพี่จะตีกรอบความจริงพี่จะตีหน้าไพ่แก้ปัญหาแล้วใช้ไงรู้ไหมเข้าไปหาผู้ใหญ่คนนู้นผู้ใหญ่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยอันเนี้ยไร้สาระมองเลยว่าถ้าจะกู้แบงค์เดินบัญชีมาดีแค่ไหนแต่งบัญชีแล้วหรือยังเข้าหาพนักงานสิให้เขาช่วยสิขาดเหลืออะไรบ้างนี่คือความจริงยิ่งกว่าไหมอย่าไปบอกว่าหน้าไพ่วิ่งหาผู้ใหญ่มึงจะรู้จักเจ้าของแบงค์ให้หรอมันเป็นไปไม่ได้แค่กู้ซื้อบ้านแค่หลังละล้าน2 ล้านนี่จะบอกเข้าหาผู้จัดการแบงค์เหรอมันเป็นอะไรที่ยากถ้าเราไม่รู้จักเข้าใจไหมแต่ถ้ารู้จักไอ้พนักงานใส่เชื่อน่ะช่วยพี่หน่อยสิตรงไหนได้บ้างอะไรบ้างแนะนำพี่หน่อยให้พี่ทำยังไงบ้างต่อให้กลับไปเดินสเตทเมนต์เดินบัญชีมา6 เดือนก็ต้องยอมเพราะถ้าแต่งแล้วมันกู้ผ่านจบไหมแสดงว่านี่คือความจริงที่หน้าไพ่มันไม่มี
แต่ถ้ายังเอาความหมายของหน้าไพ่ไปตีกรอบเป็นไงบ้างเราจะลืมความจริงข้อนี้นะแล้วฟังใหม่การอ่านไพ่รู้ไหมครับทำไมไพ่แม่นคุณยังมีปัญหาเรื่องงานคุณยังมีปัญหาเรื่องเงินไพ่หรือการอ่านดวงที่แม่นหมอดูนะครับที่แม่นได้แค่อ่านสภาวะคุณกำลังวิตกอยู่ใช่ไหมในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเพราะชีวิตคนมีแค่4เรื่องนี้จริงไหมงานเงินความรักและสุขภาพจริงไหมดังนั้นการอ่านหมอดูนะครับจะอ่านแค่สภาวะว่าสภาวะที่ฉันทายไปตรงกับลูกค้าไหมเนี่ยคุณกำลังวิตกในเรื่องการงานและเรื่องการเงินอยู่นะทำไมหมอรู้ไหมเพราะคนที่เข้ามาหาครูส่วนใหญ่ถ้ามีความสุขไม่มาหรอกมันคือความจริงไหมมันคือความจริงไหมสบายดีไม่มาสบายดีไม่มาใช่ดังนั้นกำลังจะบอกว่าอะไรเพราะเขาทุกข์อยู่ไหมนึกภาพออกไหมแสดงว่าเวลาความทุกข์ของคนเรานะส่วนใหญ่นะครับนอนร้องไห้ไม่ใช่ทุกเรื่องงานเรื่องเงินนะแต่นอนร้องไห้ส่วนใหญ่ทุกเรื่องความรักแต่แววตาโศกกลัวว้าวุ่นแล้ววิตกส่วนใหญ่เรื่องงานเรื่องเงินแต่ถ้าขอบตาค้ำแดงตุ๋ยอดนอนแล้วร้องไห้มาจะเป็นในเรื่องความรักซะส่วนใหญ่นึกออกไหมครับแต่ถ้าตาเหลืองมือไม้ซี่ส่วนใหญ่ในเรื่องสุขภาพกำลังจะบอกว่าไม่ต้องมองไพ่เข้าใจยังไพ่แห่งชีวิตคือไพ่ที่เรียกว่าตัวลูกค้านะต้องมองให้มากอ่านให้ขาดไม่ใช่หลงจากอ่านไพ่ที่เรามีนะฟังไว้ใหม่การเรียนดวงที่ดีนะครับต้องอ่านสองกลุ่มนี้ให้ได้นะสภาวะและสถานะจำไว้เลยนะการเรียนดวงต้องอ่านสภาวะและสถานะให้ได้ลูกค้าที่เข้ามานะช่วงนี้อารมณ์เนี้ยทุกข์สุขอย่างไรนั่นเราเรียกว่าสภาวะแต่จุดยืนนะครับเราเรียกว่าเพศวัยอายุตำแหน่งความรับผิดชอบเราเรียกว่าสถานะรู้ไหมสถานะเป็นตัวกำหนดสภาวะนะลองจนสิเครียดง่ายไหมเหนื่อยมากไหมวิตกไหมลองเป็นหนี้ดูสิเครียดไหมอะไรไหมแสดงว่าสถานะจะเป็นตัวกำหนดสภาวะหมอดูส่วนใหญ่ก็เลยอ่านแค่สภาวะว่าตรงไหมไอสิ่งที่ตรงเราเรียกว่าแม่นดังนั้นสังเกตให้ดีนะครับหมอดูไม่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของคนได้เท่าที่ควรหมอดูไม่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของคนได้เท่าที่ควรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาแค่เข้าใจในสภาวะของลูกค้าว่าคุณกำลังทุกข์นะใจเย็นๆไปทำบุญไหมไปปล่อยปลาไปนั่งสมาธิไปเข้าวัดไหมฟังไว้ก่อนนะครับคำแนะนำพวกนี้มันเป็นคำแนะนำเชิงอะไรรู้ไหมปอกสภาวะแต่ไม่ได้แก้สถานะที่ต้นเหตุของปัญหาจริงไหมยังเครียดเรื่องเงินยังเป็นหนี้เหมือนเดิมนี่คือที่มาเขาว่าหมอดูเวลาดูดวงให้ลูกค้าแล้วลูกค้ามีความสำเร็จน้อยมากเพราะหมอดูแค่เข้าใจสภาวะและก็บอกวิธีการแก้ไปตามสภาวะแต่ไม่ได้ลงรวมลูกให้คำแนะนำไปถึงการแก้ปัญหางานเงินความรักที่ต้นเหตุเลยว่าเป็นหนี้ใช่ไหมเพิ่มรายรับไหมไปคิดมาสิมีช่องทางการค้าการขายทำอะไรได้แล้วมาวางการตลาดและการนำเสนอด้วยกันดีกว่าไหมถ้าไม่อย่างนี้ถ้าไม่มีรายรับเพิ่ม นี่จะแก้ไม่ได้นะแสดงว่าการแก้สภาวะที่เด็ดขาดที่สุดเลยนะแก้สถานะให้ดีขึ้นพูดง่ายๆแก้ฐานะให้ดีขึ้นสภาวะจะเปลี่ยนแปลงจะดีไปเองมีตังก็ยิ้มได้ถูกต้อง ดังนั้นผมได้บอกไว้ว่าหมอดูจะหลงดูอะไรแค่อ่านสภาวะแล้วบอกว่าแม่นแล้วก็ให้คำแนะนำไปว่าปล่อยวางสิถ้าเป็นพี่ปล่อยวางนะมึงไม่เป็นกูไม่รู้หรอกเข้าใจยังไอ้พวกปอบเนี้ยพูดง่ายแล้วหมอดูก็ชอบปอบอย่างนี้กันด้วยนะเพราะหมอดูคิดว่าฉันเข้าใจเธอกูก็รู้มึงเข้าใจ
แต่เข้าใจแล้วช่วยอะไรกูบ้างมึงไม่เข้าใจกูก็ยังเหมือนเดิมมึงบอกเข้าใจกูก็ยังเหมือนเดิมแต่มึงบอกเข้าใจกูก็มีกำลังใจเพิ่มแต่ปัญหากูก็ยังเหมือนเดิมมึงบอกมึงไม่เข้าใจกูกำลังใจกูยังเท่าเดิมแต่ปัญหากูก็ยังเหมือนเดิมดังนั้นถ้าจะแนะนำลูกค้าให้ดีจงลงไปล้วงถึงสถานะสิอย่าแค่เข้าใจสภาวะอารมณ์หรือปัญหาว่ามีอะไรแต่จงเข้าใจสภาวะแล้วค้นหาสถานะให้ได้แล้วให้คำแนะนำไปปรับแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาที่ก่อเกิดสภาวะนั้นๆก็คืออะไรสถานะหรือฐานะความเป็นอยู่ที่เขาเป็นเข้าใจเหตุผลแล้วนึกแล้วก็น่าขำวงการหมอดูนะแค่หลงกับความแม่นที่ทายสภาวะคนได้แต่แก้ปัญหาคนไม่ได้แล้วก็ยังหลงกับมันว่าฉันแม่นฉันเก่งถ้าหมอดูจะเจ๋งจริงหมอดูต้องแก้ปัญหาชีวิตคนให้ได้พูดผิดหมอดูกลับไปแก้ปัญหาตัวเองให้รอดก่อนไหมกลับไปแก้ปัญหาตัวเองให้รอดก่อนไหมปรับสถานะตัวเองให้ดีมีสภาวะตัวเองให้เป็นสุขก่อนไหมแล้วค่อยไปเข้าใจสภาวะคนอื่นว่าแม่นแล้วปรับแก้สถานะคนอื่นให้ดีข้อนี้สำคัญมากพอเข้าใจเหตุผลยังการเรียนดวงนะครับฟังไว้ก่อนนะที่แม่นอ่ะมันแน่นเพราะอะไรคุณทุกเรื่องงานคุณทุกเรื่องเงินทุกแม่นเพราะนั่นคือแม่นแค่ระดับผิวที่เรียกว่าระดับอารมณ์สภาวะแต่จุดยืนทั้งหมดของชีวิตแหละนั่นเราเรียกว่าสถานะดังนั้นฟังไว้ก่อนนะถ้าการดูดวงแล้วทำให้ลูกค้ามีความสุขและความสำเร็จได้ความแม่นยำกลายเป็นเรื่องไร้สาระเข้าใจคำนี้ไหมถ้าการดูดวงทำให้ลูกค้ามีความสุขและความสำเร็จความสุขและความสำเร็จเข้าใจไหมมันเป็นการแก้ที่สถานะความแม่นยำจะกลายเป็นเรื่องไร้สาระเพราะความแม่นยำเป็นแค่สภาวะเท่านั้นเองเข้าใจเหตุผลตรงนี้ไหมเข้าใจจริงนะพี่สาวก่อนเข้าใจว่าเข้าใจว่าการดูดวงที่แท้จริงอ่ะให้ไปดูที่ต้นเหตุของปัญหาให้เจอไม่ใช่ ต้องมองใครต้องมองลูกค้า ต้องเข้าใจลูกค้าไม่แค่อยากเข้าใจหลงว่ากูใช้เครื่องมือใช่อะไรเพราะถ้าเราไปใช้เครื่องมือตัวนี้เราหลงกับตัวเราเองเป็นตัวกำหนดคิดดูถ้าภูมิความรู้เราน้อยอ่ะเราก็มีอัตรามากเข้าใจไหมต้องเข้าใจลูกค้าไม่ได้เข้าใจเครื่องมือและหลงตัวเองห้ามนะการดูดวงที่ดีต้องเข้าใจลูกค้าให้มากต้องรับรู้สภาวะและสถานะเขาให้ได้อย่าหลงเครื่องมือจนหลงอัตตาตัวเองว่ากูเก่งผลมันพิสูจน์จากลูกค้าได้นะว่าเขาได้อะไรบ้างแค่เข้าใจเขามีความสุขขึ้นมันเป็นแค่ยาหมองครับที่ทาเวลาเคล็ดขัดย่อมแมลงสัตว์กัดต่อยนึกออกไหมครับยากินไหมยาฉีดไหมมันรักษาได้หายกว่าตัวร้อนไปทายาหมองแม่งคงจะหายหรอเข้าใจยังแต่ตัวร้อนกินยานอนพักผ่อนหรือตัวร้อนไปฉีดยาไหมดังนั้นนะครับจงปรับเป็นหมอที่ปรับแก้ให้ตรงจุดอย่าอะไรก็เคล็ดขัดย่อแมลงสัตว์กัดต่อยก็ทายาหมองเพราะบางครั้งตัวร้อนท้องเสียปวดหัวทายาหมองมันไม่หายเข้าใจยังมันต้องรู้ของอะไรต้นเหตุจำไว้นะผลเป็นสภาวะแต่เหตุเป็นสถานะถ้าจะเปลี่ยนแปลงผลที่เป็นสภาวะต้องแก้ที่ต้นเหตุแห่งสถานะเท่านั้นข้อนี้เข้าใจไหมที่พี่สาวเกริ่นถือว่าถูกต้องแล้วต้องเข้าใจลูกค้าให้มากสภาวะและสถานะของเขาให้ได้อย่าหลงเข้าใจศาสตร์ตัวเองจนเกิดอัตตาว่ากูเก่งถ้าตราบใดปัญหาลูกค้ายังไม่แก้คุณยังไม่เก่งนะเข้าใจไหมพี่เอวาก็เข้าใจว่าอะไร
เข้าใจว่าเอ่อเราควรจะมองความจริงของลูกค้าก็คือ ตอนแรกคือขั้นแรกต้องมองสภาวะให้ออกก่อน ใช่ แล้วก็ เจาะลึก เข้าไปถึงสถานะของเขาว่ามันเกิดปัญหาอะไรแล้วเราก็แก้ปรับเปลี่ยน ถูกต้อง ก็คือแก้ทั้งสถานะและสภาวะของเขา ถูก ค่ะ บางครั้งสภาวะของทุกข์มา ต้องเข้าใจทุกข์เขาก่อนนะ แล้วค่อยไปลงมือปรับแก้สถานะ แต่ถ้ายังเปิดทุกข์เขายังไม่ได้ ร่วมทุกข์กับเขายังไม่ได้ เขาจะไม่เชื่อหรอกว่าเราเข้าใจเขา นี่คือที่มาของการว่า จงปรับทุกข์ให้น้อยปรับสุขให้มากจำไว้นะ การดูดวงหมอดูชอบคิดว่าตัวเองเป็นผู้ปรับทุกข์จริงไหม แต่ปรับทุกข์ไม่ได้ชี้นำอะไร ทางแก้จริงไหม ได้แต่เข้าใจอะไร คุณทุกข์อะไรมา เข้าใจยังนี่แค่ร่วมปรับทุกข์เข้าใจยังไม่นะ จงปรับทุกข์ให้น้อย ปรับสุขให้มาก หมายความว่าอะไรรู้ไหม ปรับทุกข์แค่ 20-30% แรกที่คุย เพื่อที่จะอะไร กูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึงนะ แต่ถ้ามึงอยากแก้ปัญหาได้ เราคุยแต่เรื่องทุกข์ของมึงไม่จบนะ เรามาคุยกันดีกว่าว่า ชีวิตคุณที่เหลืออยู่นี่จะแก้ยังไง เราเรียกว่าปรับสุขดีกว่าไหม เชื่อไหม ปรับทุกข์เป็นบทแรกเพื่อเข้าใจลูกค้า เป็นอารมณ์ร่วมอินเนอร์ร่วม เมื่อเข้าใจแล้วเขาเปิดใจแล้ว เราบอกเขาเลย สู้ไหมพี่ เรามาร่วมกันสร้างทางเดินชีวิตที่สำเร็จสำหรับตัวพี่ดีกว่า นั่นคือการปรับสุข เชื่อไหม ทุกครั้งที่ลูกค้าจ่ายตังค์ให้เรา ลูกค้าจะเดินออกไปด้วยความสุขจริงๆ ด้วยรอยยิ้ม และนี่คือที่มาคำว่า การวางนามบัตรหมอดูในใจ เพราะเขาดูกับเราแล้วเขามีความสุขไหม และที่สำคัญลูกค้าทุกคนจะคิดอะไรได้รู้ไหม เขาได้แนวทางที่ดี ไม่มีหมอดูคนใดแนะนำแนวทางที่ดีได้เท่ากับเราแล้ว เข้าใจยังเพราะหมอดูคนอื่นแค่อะไรรู้ไหม ร่วมทุกข์กับเขาว่าเขาทุกข์อะไรบ้าง แต่เวลามาดูกับเราเขาเข้าใจอะไรด้วยว่า ปัญหาของเขามีคนเข้าใจแล้ว และก็ยังช่วยกันปรับเมินจุดยืน ตัวเขาเองว่า พี่พอจะทำอะไรได้บ้าง แก้ไขอะไรได้บ้างมาร่วมกันสรรสร้างไหมพอเข้าใจเหตุผลยังร่วมปรับทุกข์ในตอนแรก แต่ปรับสุขในตอนกลางและตอนปลายพูดง่ายๆโชคเป็นคนที่สอนนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป3สภาวะคือลูกค้านะรู้ไหมบางครั้งลูกค้ามาในช่วงคำว่าเกิดขึ้นกำลังจะเริ่มทำธุรกิจยังไม่ค่อยเป็นปัญหาเตือนแล้ววางแผนได้ไหมได้ แต่เวลาลูกค้าบางคนทำธุรกิจไปแล้ว2-3 ปีเราเรียกว่าตั้งอยู่จริงไหมความหมายไพ่ก็ต้องเปลี่ยนไปตามของมันแล้วนะแล้วบางครั้งลูกค้ามาธุรกิจกำลังจะเจ๊งมีไหมแสดงว่าเกิดดับตายแสดงว่าลูกค้าก็มี3สภาวะจริงไหมงานก็มีความรักก็มี3สภาวะนะกำลังจะไปจีบเขาแต่งงานแล้วทะเลาะกันรุนแรงฟ้องหย่ากันอยู่จริงไหมสุขภาพยังไม่ป่วยดูแลได้ไหมเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นไปแล้วบอกว่าเป็นเนื้องอกก็ยังพอได้ แต่ถ้าบอกเป็นเนื้อร้ายขึ้นมาเพื่อเป็นมะเร็งก็แปลว่ารอดับไปฟังไว้ใหม่นะพี่ครับ นี่คือชั้นสูงแล้วนะตอนแรกประเมินลูกค้าแค่ว่าสภาวะและสถานะไม่เพียงพอแต่ต้องประเมินให้ได้เขามาในช่วงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของเรื่องราวนั้นนะเห็นไหมนี่คือการอ่านลูกค้าลึกขึ้นไปเลยนะแสดงว่าพี่ทุกคนสังเกตโชคไหมโชคไม่ได้มองไพ่เป็นหลักยังไม่เปิดไพ่ก็ทายดวงได้แล้วแจ้ยังไม่เปิดไพ่ก็ทายดวงได้เพราะเราอ่านใครอ่านลูกค้าฟังไว้ก่อนนะไพ่1 ใบแทนลูกค้าจริงไหมแต่ตัวลูกค้าแทนไพ่ทั้งสำรับนะทำไมล่ะเพราะไพ่สำรับเนี้ยขีดแล้วก็ให้ลูกค้าเปิดแสดงว่าไพ่ทั้งสำรับนี่เป็นตัวลูกค้าทั้งหมดจริงไหมคืออยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้ใบไหนณสภาวะนั้นจริงไหมแสดงว่าตัวลูกค้าเป็นไพ่ทุกใบแต่ใบที่เราเปิดเป็นได้มุมหนึ่งของลูกค้ากำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหมจริงๆอ่ะลูกค้าคือสำรับไพ่ที่เดินมาทุกใบให้เราเห็นแล้วนะท
ถ้าเราสังเกตได้เป็นมองได้เป็นมีประสบการณ์ได้เป็นซึ่งจะสอนอยู่แล้ว มันทำให้ไม่แทบไม่ต้องเปิดไพ่เราก็พอจะรู้ได้ไหมว่าเขาเข้ามาได้อะไร เราเปิดไพ่เก่งขนาดไหนรู้ไหมจะรู้เลยว่าถ้าเปิดไพ่ออกมาต้องมีไพ่ในกลุ่มนี้ออกมาแน่เพราะเราอ่านอะไรได้แล้วอ่านสภาวะและจุดยืนของลูกค้าได้ไงมันเริ่มซ้อนแล้วนะเราต้องอ่านสภาวะและสถานะลูกค้าให้ได้ ในสภาวะและสถานะของลูกค้านั้นมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปรองรับอยู่เข้าใจเหตุผลไหมพี่จ๋าพี่เขียนอย่างนี้ได้ไหมเขียนสามเหลี่ยมใหญ่ๆหน่อยก็ได้ฐานล่างสุดนะไอ้ตรงฐานสามเหลี่ยมข้างล่างนะครับให้เขียนว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตัวยอดสุดนะให้เขียนคำว่าลูกค้าพี่ครับฟังไว้ใหม่นะอันนี้ลูกค้าอันนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมครับตรงนี้สภาวะแล้วก็ตรงนี้เป็นสถานะพูดง่ายๆนะพี่ครับตรงกลางตรงเนี้ยลูกค้าข้างบนใช่ไหมเอ่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ข้างล่างนี่ใช่ไหมครับมันเหลือช่องตรงกลางนะครับให้เขียนตรงกลางแล้วเขียนว่าสภาวะและสถานะเนี่ยคือการมองลูกค้าเวลาเข้าหามาพี่เราจะเห็นเขาแคบมากคือเห็นแต่ปลายหรือออกไหมครับเหมือนสามเหลี่ยมที่เข้ามาหาเราเห็นไหมถ้าเราเริ่มเปิดใจหรือประเมินเรื่องสังเกตเราจะเข้าใจลึกขึ้นมามิติมันจะขยับมาเป็นสภาวะเข้าใจไหมเวลารู้สภาวะสภาวะอย่างนี้ต้องพี่ครับเทียบเรื่องเงินรู้ได้ยังว่ามีปัญหาเรื่องเงินรู้สภาวะก็เท่ากับรู้อะไรสถานะนึกออกไหมครับแล้วคราวนี้ก็ปรับแก้สิว่าปัญหาของพี่เนี้ยเพิ่งเริ่มเกิดปัญหาหรือเกิดมานานแล้วหรือบ้านช่องรถลาจะถูกยึดแล้วกันแน่เข้าใจไหมนั้นถ้าเราเรียนอย่างนี้ได้เราจะอ่านลูกค้าได้ละเอียดแล้วฟังใหม่หมอดูไพ่จะหลงดูไพ่จะลืมดูคนที่มาดูไพ่เพราะตัวเองเชื่อมั่นในศาสตร์จึงมองว่านี่คือชีวิตของลูกค้าไม่นี่คือไพ่ของคุณของผมของหมอดูแต่ตัวลูกค้าคือชีวิตเขาอยู่อย่าเอาไพ่เป็นชีวิตลูกค้าเพราะชีวิตลูกค้ามีหลายมิติหลายอารมณ์หลายจุดยืนหลายฐานะความเป็นไปของลูกค้าทั้งหมดทั้งร่างกายและจิตใจนะไม่สามารถอยู่บรรจุอยู่ในภาพแค่ใบเดียวได้ทั้งหมดจริงไหมทุกสุขงานเงินความรักไม่ได้บรรจุอยู่ทั้งหมดนึกออกไหมครับแสดงว่าไพ่แต่ละใบหรือไพ่ทั้งสำรับมันเป็นแค่มิติหนึ่งมุมหนึ่งของสภาวะของลูกค้าเท่านั้นเองพอเข้าใจเหตุผลไหมแล้วรู้ไหมว่าจะไม่พูดแล้ววงการไพ่เนี่ยสร้างวิธีการดูดวงที่ง่ายมากเลยทำให้คนมาเรียนไพ่รู้สึกว่าการเรียนไพ่ง่ายขึ้นแต่การเรียนดวงยากขึ้นเพราะวงการไพ่คืออะไรรู้ไหมวิธีการในการอ่านไพ่นะครับสร้างวิธีการลวงไว้โดยไม่รู้ตัวเลยทำให้ตัวเองหลงว่าเก่งและอ่านได้ง่ายเพราะคนที่จะเปิดไพ่ทายใครได้ต้องมีคำถามมาก่อนเวลามีคำถามมาเป็นไงบ้างกูก็แค่ยัดหน้าไพ่เรื่องราวสัญลักษณ์ภาพไพ่ใส่ตอบเป็นคำตอบในคำถามที่เขาถามมาจริงไหมแสดงว่าไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลและไพ่เทพเป็นไพ่ที่สร้างกระบวนการเดียวกันสำหรับลูกค้าขึ้นมาอยากรู้อะไรให้อธิษฐานแล้วถามแล้วก็หยิบจริงไหมมันเลยบีบอะไร
มันเลยบีบคำตอบดังนั้นคำตอบมันก็เลยรีดเลนจากหน้าไพ่ได้ง่ายเข้าใจไหมมันสร้างโฟกัสไว้ให้อยู่แล้วจริงไหมแต่ศาสตร์แห่งวันเดือนปีเกิดไม่ใช่อย่างนี้นะเห็นดวงมาเสร็จทายมาสิเข้าใจยังไม่ได้มีคำถามเลยนั้นศาสตร์แห่งวันเดือนปีเกิดเป็นอะไรที่ยากกว่าไพ่ยิปซีตรงไหนรู้ไหมเพราะไม่มีคำถามจริงไหมเห็นดวงเสร็จทายที่ปีนี้เป็นยังไงบ้างงานเงินความรักสุขภาพสภาวะฉันจุดยืนฉันเป็นยังไงบ้างเอาเป็นหมอดูไม่รู้เหรอว่าฉันแต่งงานแล้วหรือยังเอาเป็นหมอดูไม่รู้เหรอว่าฉันเรียนจบอะไรมา ไม่ใช่เทวดา ขอโทษนะครับ ถ้าไพ่ยิปซีเจอสไตล์เดียวกับการดูดวงเหมือนวันเดือนปีเกิดไพ่ยิปซีก็เต็กเหมือนกันจริงไหมแต่ไพ่ยิปซีหลงตัวเองว่าฉันดูได้เก่งดูได้แม่นเพราะแท้จริงแล้วไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นหรอกเพราะเขาชี้นำโฟกัสมาว่าเนี่ยจะไปร่วมหุ้นลงทุนกับการงานเลยเขาบอกอะไรสภาวะมาแล้ว ทุกคำถามที่ถามไพ่คือตัวบอกสภาวะและความต้องการจริงไหมมันเลยทำให้เราแค่ใช้หน้าไพ่หรือเรื่องราวหรือสัญลักษณ์หรือภาพไพ่ตอบให้ตรงกับคำถามที่เขาต้องการ มันเคียงไปที่เขาถามนั่นเองมันเลยง่ายไหม